นี่ดูผมพุดถ่ายตรงนั้นหน้ายางถ่ายน้ำออกต่อนะนะครับน้ำออกต่อเรื่อยๆเอาไปตรงพื้นที่เราขี่ไปตัวไม่เอาใส่ใส่จะไปใส่อย่างเดียวไม่มาหันข้าวถ่ายมุมเข้าไปยาวๆเลยเนี่ยเอาไปลงยาวชอบสองซอยข้างหน้าตอนเท้าอันพับนอนแล้วก็ลุยน้ำไปเลยน้ำก็ไม่หลับถ่ายได้บรรยากาศไปหมดได้มันลึกเอาเยอะถ่ายสถานใต้สถานนี้ไปใต้สถานนี้ไปใต้สถานน้ำเนี่ยเข้าทางไปได้น้ำลึกต้องอยู่กับสระเต็มนี่คือเอ็มภาพพระเจ้าอันนี้ถนนเจริญเมืองนะคะ